สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะวันนี้คุณรตีพาขับรถจากท่าเรือแหลมบาลีไฮพัทยาขึ้นไปบนเขาพระตำหนักแล้วก็ขับไปเรื่อยๆค่ะจนทะลุออกถนนเขาพระตำหนักอีกด้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ